เราไปเที่ยวกันเถอะไม่ไหวแล้วอ้าวโอ้น้ำโคตรเย็นน่ะนี่นะจ๊ะภูมิใจน้ำพามาน้ำตกได้จ้าทางขึ้นทางลงคือเหนื่อยมากเหนื่อยไหมเห็นน้ำตกแล้วเป็นไงหายเหนื่อยเปล่าชื่นใจไหมชื่นใจตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่อุ้มทำไมมึงไม่มองกล้องวะคือแบบมาในหน้าหนาวอ่ะคือแบบมันสวยมากดูดิโอ้โคตรสวยอ่ะบรรยากาศแบบน่ามากางเต็นท์มากเนี่ยบรรยากาศโคตรดีอ่ะนี่นะคะไม่ได้เป็นป้ายน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเราอยู่ชั้นที่4ก็คือเราจอดรถปุ๊บมันก็จะมาน้ำตกเลยชั้นที่4ถ้าเราอยากไปชั้นอื่นอ่ะต้องเดินลงไปเดี๋ยวเราจะพาไปแต่ตอนนี้เราจะพาไปจุดชมวิวก่อนนะคะนี่อันนี้จะเป็นจุดลานกลางเต็นท์นะคะนี่โอ้โหคุณหญิงอุ้มคือแบบไม่รอแล้วอะไม่รอละจ้านางรีบหรือยังไงเอาจริงปะวิวเหมือนแบบบรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลอะแต่ในกล้องน่าจะมองไม่เห็นวะเห็นปะมันจะเป็นแบบเนี่ยที่ตรงนั้นอะเหมือนแบบทะเลอะอยู่แบบที่สูงๆแล้วเห็นเป็นทะเลอะตรงสวยอะอุ้มแต่ร้อนมากนางรีบทำไมขนาดนั้นแต่คือแบบสวยจริงเหมือนอยู่ที่ทะเลเหมือนแบบอยู่ทะเลเลยอะแต่ที่ไหนได้อยู่ป่าค่ะดูหน้าทึบนี่เราจะซูมให้ดูคือแบบเหมือนอยู่ทะเลมากบรรยากาศอ่ะสวยนี่จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะป้าเดี๋ยวเราพาไปน้ำตกไปชั้นไหนก่อนไปชั้น7ดีกว่าโอ้โหมึงขึ้นชั้น7เลยโอเคไปพาไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันระหว่างทางนะคะนี่นะคะก็จะเป็นทางลงเอาจริงก็คือแบบดีอ่ะสบายไปนางรีบจ้ะนางรีบซึ่งมึงดูบันไดโอ้กล้องกูก็จะสั้นๆหน่อยนะจ๊ะแบบสวยมากบรรยากาศคือแบบโอ้ยมึงพอตอนมานะโอ้โหโคตรเหนื่อยอ่ะทำไมเหนื่อยจังอ่ะแบบตอนนี้เราได้เล่มสมุดอุทยานเป็นการสะสมว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเล่มละ100 บาทนะคะหาซื้อได้ตามอุทยานนะคะมึงดูแล้วมึงเรากูด้วยดิคนเห็นปะคือน้ำเป็นสีฟ้าคือมันสวยมากเดี๋ยวเราจะให้พาไปดูใกล้นะคะนี่นะคะน้ำจ้านี่ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่3เห็นไหมอ่ะเนี่ยชั้นที่3นี่น้ำตกไหลออกมาคือเงียบมากค่ะโปรดระวังศีรษะเห็นแบบเด่นได้ชัดมากว้าวก้มจับน้ำคือสวยมากอย่างสวยอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะคือมันสวยมากอ่ะเราก็จะเห็นฝรั่ง2 คนมึงดูน้ำอ่ะคือสวยอ่ะอุ้ม
องน้ำตก สักพักอะล่วงเลยจ้ะปัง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 ลงเลยนะจ้าน่าสวยมากใช่ใช่เขาทำเป็นสะพานมาเลยแบบมันเดินง่ายอ่ะแต่ถ้าเป็นแบบเอราวัณอ่ะมันจะเดินยากหน่อยนึงขึ้นไปชั้น7อ่ะคือมันจะชันไงมันจะเดินขึ้นยากแต่อันเนี้ยเราลงมาชั้น2แล้วแต่เราค่อยขึ้นชั้น7เพราะว่าที่ตอนที่เราจอดรถมาคือมันอยู่ชั้น4แล้วไงแล้วอันเนี้ยเรามาชั้น3ก่อนนะคะโอ้น้ำนองดูเย็นมากเอาละตากล้องเอาละสวยมากอ่ะนี่เราจะลงให้ดูเอาแบบนิดเดิบนะคะเดิบน้ำใสมากอุ้ยเราเห็นน้องเหลนด้วยนี่น้ำคือเย็นมากอ่ะเห็นปะโคตรสวยอ่ะไปต่อไปแล้วนี่นะจ๊ะน้ำตกหน้าน้ำคือแบบน้ำแบบสวยมากอะอันนี้สวยอะน่าถ่ายรูปอะเห็นปะนะคะเราก็พามาที่ชั้น2นะคะม่านขมิ้นคือสวยอะแล้วน่าจะเหนื่อยแล้วขับรถมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น7นะคะชั้น1คงไม่ลงไปแล้วแหละมันอีกไกลเลยอะเหนื่อยอย่าไปเล่นน้ำแบบชั้นสูงๆเอาดีกว่าคือแบบน้ำสวยมากเย็นมากเมื่อกี้ลองตีนไปแช่มาสวยมาก